ในช่วยจงว้าเมียนสการชรานะไอ้มันจะนำเติมมันจะนำยังเคยแต่เสการเราดอยอเป็นไงด่าโดยฉะนั้นยังศักษาเราว่ากีสาขามวยเตี้ยนำไปปงเป็นนำรายการ